ห็นว่าพี่ออฟเนี่ยเคยขับรถไปหาลูกค้านะ3 รอบจนรูตูดของเธอไม่ลุกเป็นไฟครั้งแรกของพี่ออฟอะไม่ได้กับบดุษพี่ออฟเคยหมดตัวพอผู้ชาย What happened Hello and welcome to I Can Teach ยินดีต้อนรับพี่ออฟค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยพี่ออฟดูรายการมาตั้งนานแล้วอะพี่ออฟอยากจะมารายการมากเลยเว้ยวันนี้แหละเป็น Destiny ของเราเห็นว่าพี่ออฟเนี่ยเคยขับรถไปหาลูกค้านะไม่ใช่แบบคู่นอนอะไรของเราเป็นลูกค้าเรา3 รอบจนรูตูดของเธอไม่ลุกเป็นไฟเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงว่าลูกค้าเนี่ยคือฉันทำงานเป็นมีอาชีพเป็นโสเภณีหรือเปล่า ไม่ใช่นะคือจะบอกว่าลูกค้าตอนนั้นเนี่ยต้องหาความก่อนว่าพี่ออฟไปทำงานร้องเพลงเขาจ้างพี่ออฟไปแล้วเพิ่นว่าในร้านเนี่ยเป็นลูกค้าที่เขามาดูแล้วเขาเป็นฝรั่งแล้วเขาก็เหมือนว่าต่างคนต่างชอบกันอะไรอย่างนี้เขาก็มาขอเบอร์ติดต่อพี่ออฟไปอะไรอย่างนี้แล้วก็แลกเบอร์กันแล้วก็คุยกันสักพักหนึ่งพี่ออฟก็ขับรถไปหาเขาแล้วรู้จักกันจากการร้องเพลงหรือการที่เราขึ้นเวทีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมใช่โอเคแล้วก็แลกเบอร์กันพอแลกเบอร์กันเสร็จปุ๊บพี่ออฟก็เลยแบบว่าขับรถไปหาเขาที่พัทยากับพัทยามันอาจจะดูใกล้นะแต่มันก็ไปกลับอยู่นะไปกลับสิ2 ชั่วโมงกว่าขับรถไปนะด้วยความมุ่งมั่นอยากจะก็คือด้วยความมุ่งมั่นว่าอยากจะลองมีอะไรกับเขาด้วยนั่นแหละแล้วก็พอไปถึงปุ๊บก็ได้สมใจตัวเองรอบแรกก็นั่นแหละก็เจ็บอยู่เจ็บดิเพราะชาวต่างชาติเนาะเป็นแบบแขกขาวอะอยู่แบบตุรกีหรือเป็นอะไรตุรกีทำไมรู้ทำไมมีเซนส์โอเคใช่พอทำเรื่องเซ็กมันเป็น100 EP มันก็จะรู้นะแล้วเขาก็เหมือนแล้วฉันได้ยินมาว่าเขาแซ่บมากพูดตุรกีคือเขาแบบใช่คนกินเครื่องเทศอะฝรั่งที่กินเครื่องเทศอะเขาจะแบบมีความแบบดุดันมีความแบบว่าใหญ่อะโอเคความใหญ่อะมีความใหญ่พอมีความใหญ่เสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วเขาก็แบบเสร็จแล้วยังไม่พอเขาต้องแบบว่าติดกันคืออย่างคือแบบว่ามีแบบมีซ้ำๆอะสามารถมีซ้ำๆได้ My Lord ใช่แล้วรูตูดพี่วันนั้นคือแบบรอบแรกก็ฉีกแล้วมันก็เจ็บไงคือเข้าใจว่าต้องบอกสรีระก่อนรูตูดของเรา มันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อเอาเข้ามันถูกสร้างมาเพื่อเอาออกเอาสิ่งปฏิกูลออกไปเฉยๆมันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อเอาเข้าไปมันก็เลยแบบพอเอาเข้าไปบ่อยๆอะไรเงี้ยมันก็จะฉีกถูกปะพอมันมีเซ็กยังไงวะเนี่ยตั้งแต่คือฉีกอย่างเงี้ยคือมันต้องแบบถึงเทศถึงขิงถึงอะไรใช่พอมันฉีกปุ๊บอะแล้วมันก็ถูกฉีกซ้ำๆอะมันก็แบบ3 รอบอะเธอพอรอบที่3อะสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะคือฉันแบบยกมือไหว้บอกว่า I cannot แล้วก็คือแบบสิ่งที่จำได้เลยอะคือสิ่งที่มันเกิดขึ้น after shock หลังจากนั้นอะมี after shock ด้วยแผ่นดินไหว after shock หลังจากนั้นก็คือฉันต้องใส่ผ้าอนามัยอันนี้โมเดลก็ช่วยไม่ได้นะคะช่วยอนามัยช่วยไม่ได้ต้องใส่ผ้าอย่างเดียวใช้ต้องใส่ผ้าอนามัยเพราะว่ามันจะมีเป็นแบบซึมมันนิดนึงซึมไม่นิดมันซึมออกมาตลอดเวลามันเป็นแบบเหมือนเมือกแล้วก็เป็นแบบปนเลือดอะออกมาตลอดเวลาฉันเลยต้องใส่ผ้าอนามัยตึงไว้พี่ออฟมันทำไมไม่ไปเย็บรูตูดทำไมไปหาหมอไม่มันเย็บไม่ได้มันไม่ได้ฉีกอย่างเดียวนะคือข้างในมันเป็นเมือกอะอธิบายโคตรชัดเจนมันจะมีเมือกเพราะว่ามันถูกสีกันใช่ป่ะพอมันถูกสีกันมันจะมีเมือกอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำไมพี่ไม่เซตั้งแต่ครั้งแรกที่มันฉีกอะไม่เซโนอะทำไมเราเป็นไทยแลนด์เราแบบมีน้ำใจดีหรือไงไม่ได้เราเป็นนักสู้เราต้องให้เขารู้ว่า Amazing Thailand นี่คืออะไรคือเขาก็ประทับใจจะแย่อยู่แล้วที่เราแบบขึ้นไปร้องเพลงกับเป็นศิลปินอย่างเงี้ยร้อง3 รอบเลยเหรอ3 รอบนี่แหละคือตุรกีและก็นี่แหละคือไทยแลนด์ที่เราต้องสู้ใช่ของจริงแล้วไม่ใช่แค่นั้นเห็นว่าพี่ชอบ KUY คือนะคะที่ใหญ่มากต้อง62ขึ้นไป62นี่มันคือยังไงวะพี่ก็คือคนนี้แหละถามว่าทำไมถึงชอบใหญ่ๆเราได้ลองแล้วเราก็เลยชอบ62ฉันไม่รู้ว่าฉันเดาไม่ออกมันเท่าไหร่นะพี่อ๊อฟก็ไม่รู้เหมือนกันอะแต่ว่าโอเค feeling อะถ้าเกิดจับเป็นอย่างเงี้ยเป็นรู
โอ้ my lord ใครจะไปรูใหญ่ขนาดนั้นมันยืดได้แต่ว่ามันต้องค่อยๆนะมันต้องค่อยๆไงมันต้องค่อยๆมันต้องใช้ลูปอบเป็นขวดไหมอะมันก็ประมาณนั้นโอ้ยพี่ออฟยูเสี่ยงชีวิตเพื่อไทยแลนด์เกินไปเปล่า เราทำหน้าที่เต็มที่เพราะว่าเวลาเราอยู่บนเตียงอะไรเงี้ยเราต้องทำให้สุดเราต้องฟูลสวิตให้เขาเคยมีอันนี้คือดูเป็นเซ็กที่ประทับใจแหละอยากจะรู้ว่าเซ็กที่มันมีความแบบเจ็บหน่อยๆเข้าไปอยู่ในนั้นนะเรารู้ตั้งแต่ไหนแต่ไรไหมอะพี่ออฟรู้ตั้งแต่เซ็กครั้งแรกเพราะว่าพี่ออฟเอาจริงๆเลยครั้งแรกเลยเหรอคะใช่นานหรือยังอะครั้งแรกของพี่ออฟไม่ได้กับมนุษย์ไม่ได้กับมนุษย์ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่สัตว์ด้วยนะไวรัลเลยคลิปกูไวรัลเลยแค่นั้นคลิปกูไวรัลเลยจบคลิปได้เลยไม่ต้องมีอะไรต่อคนก็ดูมันเหลืออะไรอะพี่ออฟมันก็คือกับเขาเรียกว่าอะไรนะดิวโดอะโอ้ thank god เพราะคุณไม่ใช่มนุษย์อะเป็นม้าเลยนะเนี่ยทำไมถึงเป็นดิวโดเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราสามารถควบคุมกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นได้จริงถูกป่ะเพราะว่าเราจะรู้ว่าเราจะหยุดหรือว่าหยุดหรือไปต่อได้อะไรตอนไหนเพราะว่ามันเจ็บเป็นครั้งแรกอะแต่ว่าทำไมเราถึงอยากจะลองครั้งแรกเพราะเราเป็นคนอยากรู้ว่ามันจะรู้สึกยังไงแล้วเหมือนกับว่าเราเคยไปได้ยินหรือเคยเห็นหรือเคยฟังอะไรมาไหมถึงเรารู้สึกว่าเราต้องไปซื้อแล้วลองมาแล้วตอนนั้นมันซื้อง่ายหรือยากดิวโดสั่งมาจากไหนพี่ไปซื้อปากคลองไงแต่พวกบอกตลาดมืดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าตอนเด็กๆอะไรเงี้ยพี่จะชอบแบบแอบไปอ่านหนังสือโป๊ดูหนังสือโป๊ของคนงานอะไรเงี้ยเพราะว่าที่บ้านเมื่อก่อนเด็กๆใช่ป่ะเป็นโรงงานแล้วก็จะมีแบบห้องพักคนงานอะไรเงี้ยพี่ชอบไปแอบอ่านหนังสือโป๊ของเขาแล้วหนังสือของคนงานด้วยนะใช่แล้วเป็นยังไงหนังสือโป๊อะเมื่อก่อนอะมันจะแบ่งเป็นประเภทเลยนะคือเป็นประเภทเดียวนะคนงานของพี่เขามีแคตตากรีให้เลือกเหมือนกับเข้าห้องสมุดอะไรอย่างนี้เหรอคะใช่ใช่มีเยอะเหมือนกันนะใช่เพราะว่าหนังสือโป๊สมัยก่อนอะไรเงี้ยจะเป็นหนังสือโป๊แบบภาพไปเลยกับหนังสือโป๊ที่เป็นแบบต้องใช้จินตนาการของเราในการอ่านแล้วก็แบบในสมองแปลเป็นนวนิยายเซ็กนวนิยายเซ็กอะอย่างนั้นเลยอะไรเงี้ยแล้วพี่ได้ไปเจอแบบไหนแล้วก็ไปเจอแบบนวนิยายเซ็กแล้วเราก็ชอบอ่านแล้วก็แบบใช้จินตนาการของตัวเองอะไรเงี้ยแล้วมันก็เลยแบบทำให้เราอยากลองมีก็เลยไปซื้อดิวโดมาแหละกลับไปเรื่องนิยายนิดนึงพอพี่อ่านแล้วอะมันเป็นภาษายังไงอะภาษามันจะเป็นภาษาโบราณพี่มีตัวอย่างนิดนึงอย่างเช่นแบบว่าพ่อเท่าแหวกกลีบเนื้ออวบอิ่มอ้าออกรูสวัสดแดงแจ๋ขมิบยวบน้ำรักไหลเยิ้มออกมาอาบแก้มก้นติ่งเนื้อสีแดงสดลั่นริกชี้เดชด้วยความกระสันน้ำตาเทียนหยดลงกลางร่องสว่านสาวน้อยปากค้างเก็ตปะจิตราเก็ตปะเฮ้ยแต่มันโคตรอินเทนส์นะเข้าใจป่ะว่ามันคือแบบแดงออกมาแล้วเป็นสีแดงแล้วเราเห็นภาพตามอ่ะใช่มันคือหนังโป๊ไม่ขนาดนี้เลยอ่ะใช่มันใช้จินตนาการของเราไงมันจะใช้ภาษาแบบว่าโบราณแล้วก็มันจะเข้าใจเลยอ่ะมันเข้าใจเลยจริงๆมันเข้าใจเลยอ่ะชารู้สึกโดน expose อ่ะรู้สึกมาอ่านแล้วมันแบบมันช็อกอ่ะเพราะว่ามันบอกอารมณ์นิดนึงด้วยไงแล้วปกติหนังโป๊มันคือเขาเอากันแต่เราไม่รู้คนนี้เจ็บไม่เจ็บคนนี้ว่าอะไรผู้หญิงอ้าปากค้างแบบมันเห็นภาพมันมีความแบบมีแบบซาวเสียงที่เป็นภาษาเขียนน่ะแต่ว่าให้เราจินตนาการของเราเองอะอะไรอย่างเงี้ย Fun fact รู้ไหมคะหนังสือโป๊ที่ถูกตีพิมพ์เล่มแรกของประเทศไทยมีชื่อว่ากล่อมคันซึ่งถูกเขียนโดยครูเหลี่ยมวินทุพรามณกุลในปีราวๆ 1917 เป็นหนังสือที่เชื่อว่าถูกแปลมาจากวรรณกรรมของประเทศอังกฤษอีกทีเนื้อหาของกล่อมคันพูดถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่เกิดท้องนอกสมรสเธอจึงไปติดต่อนักศึกษาแพทย์คนหนึ่งเพื่อที่จะทำให้เธอเนี่ยช่วยทำแท้งแต่แล้วผู้ชายก็ได้หลอกให้เธอไปมีเซ็กส์ด้วยโดยการอ้างว่านั่นเป็นวิธีที่จะเอาเด็กออกซึ่งบังเอิญวันหนึ่งที่ทั้งคู่มีอะไรกันบนแคร่ในโรงนามันก็เกิดหักจนหญิงสาวตกลงมาแล้วก็แทงลูกในที่สุดค่ะพี่ออฟเห็นว่ามีท่าประหลาดบนรถท่าปกติบนรถมันทำยังไงแล้วท่าประหลาดบนรถของพี่ออฟคือยังไงคือมันไม่ได้ประหลาดหรอกสำหรับทุกคนอะไรเงี้ยคืออาจจะเป็นท่าปกติแต่ว่าต้องเล่าก่อนว่าคือตอนเด็กๆอ่ะอยู่ช่วงประมาณปวชคือปอะไรเหมือนประมาณม.4 ม.5 อะไรเงี้ยก็จะเป็นช่วงที่ตัวยังไม่ยืดมากคือพี่เป็นอ้วนไงหนัก80กว่าแล้วก็สูงประมาณ140กว่าอะไรเงี้ย
แล้วก็แบบว่าไปบนรถจะแบบมีอะไรกับรุ่นพี่แล้วไปเจอมาได้ไงเล่าหน่อยสิเขาเป็นรุ่นพี่สตอรี่หนึ่งเป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนขับรถไปขึ้นดอยนิดนึงอะไรเงี้ยเขาจะไปส่งกลับบ้านก็ขึ้นดอยนิดนึงแล้วก็หลบกลับบ้านยังโดน แล้วก็หลบแบบว่าหลบไปที่มืดอะไรเงี้ยมุมเขานิดนึงแล้วก็แบบว่าจอดอยู่แล้วก็จะมีอะไรคือตอนนั้นน่ะด้วยความตอนจอดรู้แล้วตอนจอดรู้แล้วมันจะมีอะไรก็มีการจูบกันเล้ารวมกันนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วตัวเราก็อ้วนใหญ่ๆตัวใหญ่หน่อยดึงอะไรเงี้ยใช่ป่ะก็ถอดกางเกงอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่กันเล้ารวมกันก็มีกันก็คือสอดใส่แล้วแหละแต่ถ้าด้วยความที่แบบตัวเราอ้วนอะไรเงี้ยเราก็พลิกตัวอย่างนี้ใช่ป่ะพอเราพลิกตัวเสร็จไม่ได้แล้วสมมตินี่เป็นรถก่อนเราจะไม่รู้เขาก็ข้ามมามีอะไรกับเราเสียบเข้าเราตัวเสียบกับเราไปข้างหน้าใช่ไหมใช่ข้างหน้าคือเราหันให้เขาแล้วเขาก็มาข้างหลังเราใช่โอเคอะเสร็จปุ๊บอะมันก็ทุลักทุเลเพราะตัวเราใหญ่ไงมันเด้าไม่ค่อยได้มันเด้าไม่ได้สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้แตกกันแต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่แบบว่าเรารู้สึกว่าแบบมันก็แปลกดีเนาะพี่ออฟเห็นว่าพี่อะหมดตัวพอผู้ชายเป็นข่าวคือนี่คือข่าวดังมากที่เคยเกิดขึ้นคือพี่ออฟเคยหมดตัวพอผู้ชาย what happened จริงๆแล้วมันเกิดจากความที่แบบพี่อะเป็นคนใช้ใจในการที่แบบเข้าหาคนแต่ว่าไอคนที่เข้ามาผู้ชายคนนั้นน่ะที่เข้ามาหลอกเราอะมันดันเข้ามาแบบเป็นมิจฉาชีพมันไม่ได้เข้ามาเป็นแบบเพื่อที่จะจีบมันเข้ามาเป็นอาชีพอะขอถามได้ไหมเล่าได้พอเท่าไหร่ได้แล้วแต่ที่สบายใจนะมันเข้ามายังไงแล้วมันเป็นยังไงที่เขาหลอกเราไปอะไรบ้างคะเริ่มยังไงที่มันแปลกๆคือมันเริ่มมาจากที่เขาเป็นคนในโซเชียลนี่แหละเราก็เข้าไปดูโปรไฟล์เขาเราก็รู้สึกว่าคนนี้ก็น่าจะไม่ได้เข้ามาหลอกแล้วเนาะเพราะเขาอยู่ในจุดที่ใช่เพราะว่าสิ่งที่เขาสร้างมาภาพที่เราเห็นอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ไม่น่าจะหลอกแล้วเนาะอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบเราก็ลองคุยกับเขาดูอะไรเงี้ยก็คุยสักพักนึงนะประมาณ 3-4 เดือนถึงตกลงกันแบบจะคุยกันเป็นแฟนอะไรเงี้ยเราก็วางใจเนาะเราเพิ่งมาโดนหลอกหลังๆเองแล้วโดนหลอกเรื่องอะไรที่หมดตัวมันคืออะไรที่โดนหลอกได้เขาเอาเลขหลังบัตรเครดิตเราอะไปใช้เก็ตบ้า3ตัวหลังอะใช่ที่มันเป็น secret เอาไปใช้อยู่โรงแรมห้องสวีทอะก็คือแพงทุกคนใช่ห้องที่มีบัตเลอร์ห้องที่มีบัตเลอร์ส่วนบัตเลอร์ส่วนตัวหนูไม่เคยอยู่เลยแล้วเราไม่รู้อะไรหรอเราไม่รู้เพราะว่าปกติแล้วเวลาพี่ใช้จ่ายอะไรในบัตรเครดิตมันก็จะประมาณเท่านี้ตลอดเลยเราก็ไม่รู้ไงไม่คือคนเรามาทำงานมันเหนื่อยนะเว้ยกว่าจะไปแต่ได้เงินแต่ละบาทอะไรเงี้ยคนอาจจะคิดว่าคนชอบคิดดารานักร้องได้เงินเยอะมากคืออาจจะได้เยอะกว่าปกติแต่ว่าไปอยู่สูตรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ใช้ชีวิตแบบนั้นนะใช่แล้วก็กระเป๋าพี่ฝากซื้อกระเป๋าไงแล้วพี่ก็ได้ของปลอมมาแต่ว่าตอนจ่ายไปเสมือนของจริงใช่แล้วมันหลายแสนมากทุกคนใช่แล้วก็ไปซื้อเสื้อผ้าแบรนด์เนมแล้วเพิ่นว่าร้านเขาก็แบบเหมือนไปเอาเครดิตพี่ก็ต้องไปจ่ายแล้วพอโมเมนต์ที่รู้อะมันคือโมเมนต์ที่รู้คือวันเดียววันที่โรงแรมเอาบินมาให้พี่แล้วก็วันที่ร้านโทรมาหาพี่แล้วมันรู้สึกเป็นวันเดียวกันเลยแล้วก็เรื่องนี้ก็คือขึ้นศาลด้วยแต่ว่าพี่ก็คือจบขี้เกียจขึ้นศาลเพราะว่ามันยุ่งยากแล้วมันก็เหนื่อยกับการที่แบบต้องเดินขึ้นไปแบบยืนอยู่บนศาลแล้วให้แบบว่าทนายฝั่งนู้นถามนู่นถามนี่จนเรารู้สึกว่าแบบเราช่างมันเถอะร้านนึงก็ปล่อยไปเขายังมีชีวิตอยู่โอเคยังไงเขาก็ยังใช้ชีวิตหลอกคนนู้นคนนี้อยู่มันไม่ได้หลอกแค่พี่คนเดียวนะมันหลอกทั้งวงการในแบบวงการไฮโซคนอื่นๆด้วยมันก็หลอกคนอื่นด้วยแต่ว่าต้องมีสกิลบางอย่างที่แบบในการแบบหล่อล้อมหรือคุยมีเสน่ห์อย่างนี้ไหมหรือเป็นอะไรมันพูดเก่งเพราะว่ามันเป็นอาชีพไงเสียใจด้วยนะคะแต่ว่าเป็นบทเรียนเนาะมันก็เป็นบทเรียนอย่างนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พี่ก็รู้สึกว่าแบบสุดท้ายแล้วพี่ก็ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างนะเรามีวิธีการฮีลใจยังไงหลังที่เราเจอสิ่งแย่ๆมาในชีวิตอะคะสิ่งที่ทำได้ดีที่สุดคือปล่อยวางแล้วก็มีสติกับทุกอย่างอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตหรือว่าคนที่จะเข้ามาในชีวิตเราอะไรเงี้ยบางทีแล้วเราก็ต้องแบบปล่อยวางบ้างแล้วก็ยังคงต้องใช้ใจในการใช้ชีวิตในแต่ละวันอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีแล้วคนที่จะเข้ามาในชีวิตเราอ่ะเขาก็ไม่ได้เหมือนกันทุกคนอะไรเงี้ยบางทีเราก็ต้องเรียนรู้ในการจะใช้ชีวิตในแต่ละวันให้มันดีในทุกๆวันอะไรเงี้ยฝากผลงานฝากสินค้าฝากได้ทุกอย่างเลยค่ะ
ก็ตอนนี้นะครับออฟมีซิงเกิลใหม่นะครับผมชื่อว่ารักนี้ forever นะครับผมยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับผมก็เป็นซิงเกิลใหม่ที่ตั้งใจทำมากๆนะฮะฝากด้วยนะคะก็ฝากไปฟังนะคะแล้วก็ฝากติดตามพี่ออฟด้วยค่ะทางช่องทางต่างๆตรงนี้เลย ได้เลย และใครที่ชอบเอพิโซดนี้นะฝากคอมเมนต์ไลค์ subscribe คือรู้ว่ามีหลายคนดูอยู่แต่ยังไม่กด subscribe ซึ่งการ subscribe เนี่ยไม่ว่าจะเป็นของชาพี่ออฟหรือการติดตามอ่ะมันคือกำลังใจให้พวกเราในการทำงานนะคะก็ฝากด้วยนะคะ see you next time bye สาวๆเคยเป็นไหมคะตอนเป็นประจำเดือนเนี่ยรู้สึกเปียกแฉะอับเหม็นขอแนะนำนี่เลยค่ะ Flow Days เป็นถ้วยอนามัยนะคะที่ใส่ตอนเป็นประจำเดือนค่ะทำมาจากซิลิโคนทางการแพทย์ 100% นะคะนิ่มแบบนี้เลยไม่ต้องกลัวนะคะไม่เจ็บเลยใส่ได้12ชั่วโมงนะคะคือใส่ได้ทั้งวันเลยถ้วยหนึ่งนะคะใส่ได้ 3-10 ปีเลยค่ะประหยัดเงินแล้วก็ลดขยะไปได้เยอะมากใครที่สนใจอยากได้ Flow Days นะคะไปที่ Lazada Shopee TikTok ได้เลยค่ะที่ Flow Days หรือว่าติดตามเราทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะฝากด้วยค่ะ Flow Days Live with confidence และอยากรู้ว่าตอนที่คนไม่รู้จุดอ่อนคอนชันอยู่ตรงที่หัวใจอ่ะมีผู้หญิง DM มาหรือคนเข้าหามันปฏิเสธยังไงอ่ะที่แบบว่าคือแบบว่าแบบไม่มีใครมาจีบเราหรือว่าคนในเขารู้หรือยังไงมันอยากรู้ว่าวงการดาราตอนนั้นอ่ะคือหนูเข้ามาเมื่อ10 ปีที่แล้วใช่ปะเน็ตมันมาทุกอย่างแล้วอ่ะแต่ตอนนั้นที่คนยังไม่รู้เราต้องแบบเราบอกความจริงเขาไหมเราไม่บอกแล้วอะไรอย่างเงี้ยอยากรู้ว่าคนในวงการมันเป็นยังไงตอนนั้นมาขอแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยก็มีไม่ได้ขอเป็นแฟนขอแต่งงานใช่แล้วพี่ทำไงแล้วพี่ต้องบอกเขายังไงอ่ะก็เป็นรุ่นใหญ่เป็นแบบเป็นคุณหญิงคุณนายอ่ะเหมือนมาพี่สนิทกับลูกแบบลูกๆเขาแล้วเขาก็สนิทกับเขาอะไรเงี้ยเหมือนว่าแล้วเขารู้ไหมหรือเขาอยากได้เราเฉยๆเพราะเขาชอบในตัวเรารักในตัวเราหรือเป็นไงเขาไม่ให้ลูกสาวมาดิวให้ลูกสาวเขาแต่เขาไม่รู้เหรอเราเป็นเกย์เขาก็รู้แต่เขาอยากให้มันเป็นกับเราเพราะว่าเขาชอบที่เป็นเราฟิลนั้นน่ะ